สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูคีโตจีนิกมาฝากกันอีกแล้วนะคะซึ่งเมนูนี้นะคะมีโปรตีนสูงมากๆจากอกไก่นะคะกับเมนูนะคะทอดมันอกไก่คีโตนะคะซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะอกไก่เน้นๆนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มแรกนะคะให้เราเอานำไก่นะคะลงนะคะเครื่องปั่นและปั่นให้ละเอียดค่ะค่ะค่อยๆปั่นไก่นะคะลุงโชเปิลไม่จริงๆเลยเพื่อนเนี่ยปั่นไก่กันค่ะนะคะจนกว่าเราจะพอใจเนาะก็ประมาณเดี๋ยวแกะดูก่อนเนาะนี่แหละค่ะประมาณนี้นะให้ละเอียดเลยนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราใส่เครื่องแกงกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเราใส่เครื่องแกงกันค่ะแล้วก็ปั่นนะคะแล้วก็ใช้ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะที่เป็นส่วนของคลีนนะคะก็จะใส่นะคะในส่วนของน้ำมันหอยนิดนึงนะคะในส่วนของคลีนนะคะน้ำมันหอยนะนี่นะคะใส่ประมาณ1 ช้อนชานะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับทอดมันอกไก่คีโตนะคะสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนสูงๆนะคะเมื่อโปรตีนสูงนะคะจะทำให้เราอิ่มนานนะคะและจะไม่หิวระหว่างวันด้วยนะคะแนะนำนะคะให้ทานในมื้อกลางวันหรือมื้อบ่ายๆนะคะสำหรับคนทำ IF ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเรายังมีเมนูคีโตจีนิกอื่นๆรอคุณชมอยู่ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะจากนั้นนะคะเราจะเอาออกมาเนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดหั่นฝอยกันค่ะแล้วเดี๋ยวเราเป็นนาบกับกระทะนะคะเราจะได้รสชาตินะคะจากในส่วนของพริกแกงอยู่แล้วเนาะซึ่งในนาบในกระทะเนี่ยเราอาจจะใช้สเปรย์น้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันติดกระทะแต่แนะนำนะคนกินคลีนควรใช้กระทะเทฟลอนนะคะเพราะจะได้ไม่ใช้น้ำมันเนี่ยค่ะแล้วเราก็ใส่ในส่วนของถั่วฝักยาวลงไปค่ะมากน้อยแล้วแต่เราอะใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปนาบค่ะหลังจากนั้นนะคะเราวางกระทะนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะให้เคลือบกระทะนะเพราะว่าเราจะงดใช้น้ำมันกันนะคะนี่นะคะเราก็นี่แค่นั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนาบกันนะคะเราจะนาบกันค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆนาบนะนี่นะคะไม่ใช่นาบกันไก่มันจะสุกเร็วนะคะไก่กุ้งเนี่ยทำทอดมันได้ดีนะคะสำหรับคนกินคลีนเพราะมันสุกเร็วจี่บนกระทะกันไม่ยากนะคะแบบนี้เอาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะพลิกกลับด้านนี้นะคะเห็นไหมง่ายไหมคะ
พอมันเริ่มได้ที่มันจะพลิกกลับได้นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะงานนี้เองอันนี้สูตรไม่ใช่ค่ะจะเห็นได้ว่ามันสุกแล้วเนาะทีนี้นะคะเห็นไหมหน้ามันก็สุกแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปจัดจานเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับทอดมันอกไก่คีโตนะคะสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนสูงๆนะคะเมื่อโปรตีนสูงนะคะจะทำให้เราอิ่มนานนะคะและจะไม่หิวระหว่างวันด้วยนะคะแนะนำนะคะให้ทานในมื้อกลางวันหรือมื้อบ่ายๆนะคะสำหรับคนทำ IF ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเรายังมีเมนูคีโตจินิกอื่นๆรอคุณชมอยู่ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ